ท่านใดนะครับที่ต้องการชมนะครับการละเล่นปาร์ตี้ในโกะครับ บนเวทีทุกดวงเลยนะคะ ครับนะบนเวทีด้วยค่ะขอปิดไฟเลยนะคะ ส่วนร้านค้าห้ามปิดนะครับตอนนี้ใครซื้อของซื้ออะไรจับจองโต๊ะก็จับจองนะครับใครจะเก้าอี้นะครับมาดูในโกเชิญเลยนะครับนะครับเชิญเลยทางนี้เลยนะครับช่วงนี้นะคะบอลลูนไนโกของเราพร้อมแล้วไม่ทว่าราบจะว่าเป็นน้องหมูสีชมพูเรามีเพลงเหลือไหมแผ่นเพลงของเราเหลือไหมที่ประเช้าที่เปิดนะครับนี่นะครับน้องหมูนะครับน้องหมูของเรานะครับน่ารักมากๆเลยใครอยากจะถ่ายภาพราคาไว้เป็นที่ระลึกก็ขอเชิญเลยนะคะต้องขัดจังหวะนิดนึงนะครับตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีบอลลูนอีก1 วันนะครับเนื่องจากวันนี้นะครับผมบินยังไม่ได้ครบเลยครับขาดอีก20 ลูกนะครับเดี๋ยวขอเชิญตรงนี้นะครับส่วนท่านใดที่ต้องการดื่มเบียร์นะครับหรือน้ำนะครับ